จะเป็นทางขึ้นนะคะ Do you want to know? มีจุดถ่ายรูปชมวิวตรงนี้ด้วย And I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come on. นี่ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ มันก็ไม่ชันมากนะคะ หรือเปล่าไม่รู้กิโลเดียว ก็คงจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ไม่เหนื่อยเลยแมงวีบินเข้าตาตึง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 ตามล่าหาน้ำตก น้ำตกอยู่ไหน ดูในกล้องมันไม่ค่อยชันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นของจริงมันจะชันมากมันก็จะเหนื่อยมากเลยเปล่าไม่ใช่มันโนเองจะขึ้นไปยังไงเอ่ยเราจะรอดหรือเราจะคว้าม จะรอด เรารอดดีกว่าส่วนคุณพี่เขาข้ามมานะคะอุ้ยเขาบอกว่าออกนอกเส้นทางไม่ได้มันจะมีเส้นทางลัดตรงนี้นะคะได้ยินเสียงน้ำตกแล้วได้ยินไหมมีเสียงน้ำตกด้วยน้ำตกยุงทอง43 เมตรจะมีน้ำหรือเปล่ามาลุ้นกันมีน้ำไม่เอ่ยข้างล่างคืออะไรอ่ะฝนไม่ตกมันก็เลยไม่มีน้ำนะคะคุณผู้ชมมีแค่นี้น้ำเหือดแห้งต่อไปก็จะไปจุดชมวิวนะคะแนวได้ยินเสียงน้ำตกอีกแล้วต้องไปดูว่าน้ำตกน้ำมันเยอะหรือเปล่าเสียงน้ำตกดังมากน้ำตกไปดูอุ้ยฮะลื่นน้ำตกน้อยนี่น้ำตกจุดโปรดระวังทางลื่นนะจ๊ะ
อยากดูวิวสวยๆอ่ะเราต้องไปดูข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องระวังก่อนนะทางนี้นะคะอุ้ยมีคนเล่นน้ำด้วยอุ้ยถ้าเราเอาชุดมาเราก็จะได้เล่นน้ำนะแต่ว่าเราไม่ได้เอาชุดมามีเด็กๆเล่นน้ำด้วยเราจะข้ามไปตรงนี้ไม่ได้เราต้องข้ามไปตรงสะพานนะคะนี่ก็ต้องมีฟังแบบอาปูของอะไรอย่างนี้ดีกว่าชุบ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 สะพานวันนี้น้ำมันแห้งมากแล้วนะคะก็พอได้อยู่นะถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ จุดชมวิวผาแดงสวยมากเลยเดี๋ยวมาขึ้นภูขึ้นผาแบบนี้ต้องมีความระมัดระวังมากเลยนะคะเพราะมันก็อันตรายอยู่โอ้โหมีผาด้วยนี่ระวังอันตรายหน้าผาสูงชันนั่นตรงนั้นนะคะที่เราเดินขึ้นมานะคะเราเดินขึ้นมาจากตรงนั้นแล้วก็เดินขึ้นมาไล่ๆขึ้นมาเขาตรงนี้แล้วก็มาอยู่ตรงนี้คือทางลงชันมากไม่อยากจะบอกว่าชันยังไงแบบชันแบบขาสั้นอะตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะเหนื่อยมากเยอะมากเลย